ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการกินเยอะยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มอาจจะฟังดูดีเกินจริงแต่พอดูจบก็จะรู้ว่ามันเป็นไปได้และง่ายกว่าที่คิดเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา14ปีแล้วมันไม่ใช่อาหารที่กินเป็นครั้งคราวหรือโปรแกรมอาหารลดน้ำหนักในช่วงสั้นๆที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีรูปร่างแบบไหนมันคือนิสัยการกินที่ทำเป็นประจำในระยะยาวบางทีคนเราอยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยกับการกินมากน้อยไม่เท่ากันถ้าเราตั้งมาตรฐานจำกัดอาหารแบบเข้มงวดมากๆมันก็จะขัดกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเป็นประจำเส้นจำกัดอาหารอย่างเข้มงวดนี่คือสถานการณ์อาหารที่เข้ามาในชีวิตสมมติว่าไปกินเลี้ยงกับครอบครัวอยากกินแต่อดทนไม่กินอกไก่กับไข่ต้มในขณะที่นั่งดูครอบครัวกินก็คงรู้สึกขาดแคลนไปงานแต่งงานเขาเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารเรียงรายทนไม่ไหวกินกระจายก็รู้สึกผิดไปเที่ยวทะเลกับเพื่อน3วันปาต้องโกะตอนเช้าอาหารทะเลตอนเย็นหลุดกินเรียบร้อยก็รู้สึกผิดชีวิตนี้ล้มเหลวคือไม่ว่าจะกินหรือไม่กินก็ไม่มีความสุขบางคนต้องการลดเร็วแล้วตั้งมาตรฐานจำกัดอาหารแบบกินน้อยมากๆจนเป็นการอดอาหารกินโปรตีนไม่พอทำให้กล้ามเนื้อน้อยลงเผาผลาญก็ลดลงเข้าสู่วงจรโยโย่คือยิ่งอดยิ่งอ้วนอธิบายไว้ในวิดีโอตั้งเป้าหมายยังไงให้ผอมเราก็เคยโยโย่นะขึ้นมา14กิโลในเวลาไม่กี่เดือนถ้าพยายามลดน้ำหนักแบบนี้มาหลายปีแล้วและไม่สำเร็จจนมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้เราคงไม่สามารถลดน้ำหนักได้คงต้องอ้วนตลอดไปเราอยากจะบอกว่าคนเราสามารถลดน้ำหนักและมีรูปร่างอย่างที่ต้องการได้ไม่ว่าตอนนี้จะหนักเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีนี้แล้วเราก็ควรจะได้ enjoy อาหารเพื่อความสุขของชีวิตด้วยเราขอนำเสนอวิธีการกินเยอะน้ำหนักไม่เพิ่มของเราอย่างแรกคือหยุดอดอาหารและกินโปรตีนให้เพียงพอก่อนคือประมาณ 20-30 กรัมต่อมื้อเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ100 กรัมหรือ1กำปั้นของตนเองทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันมีวิดีโอกินโปรตีนเท่าไหร่มีปฏิทินอาหารจะใช้เป็น calendar application หรือเขียนในสมุดกระดาษยังไงก็ได้มีแพลนไปกินข้าวกินเลี้ยงวันไหนลงปฏิทินเอาไว้สมมุติว่าเรามีกินข้าววันเกิดเพื่อนเย็นวันที่4งานแต่งงานวันที่12มีไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนวันที่26 27 28เราก็จะเตรียมตัวไปกินวันที่4โดยการกินอาหารโปรตีนสูงคาร์โบไฮเดรตต่ำในวันที่1ถึงวันที่3ใช้ P for protein ตอนนี้เรามี3วิดีโอที่มีเมนูอาหารโปรตีนสูง8อาหารเช้าลดน้ำหนักง่ายและอร่อยลดน้ำหนักยังไงด้วยโปรตีนเชคมี6สูตรให้เลือกและอาหารเซเว่นกินแล้วไม่อ้วนลิงก์อยู่ใน description เราเรียกการกินอาหารพวกนี้ว่าโปรตีนรูทีนและเราก็จะออกกำลังกาย1ครั้งในวันที่สะดวกถ้าไม่สามารถหรือไม่คิดว่าตัวเองจะออกกำลังกายได้เริ่มจากการเดินมากขึ้นเดินที่ไหนก็ได้เดินขึ้นรถไฟเดินห้างใช้แอปนับสเต็ปแล้วค่อยๆเพิ่มในแต่ละอาทิตย์เรามีวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท2มีตารางออกกำลังกายให้ไม่หักโหมไม่ทรมานพอถึงวันที่4เราก็จะทำ IF ตอนเช้าคือไม่กินตอนเที่ยงเราก็จะกินอาหารโปรตีนที่ลีนมากๆเช่นไข่ต้มโยเกิร์ตแทบไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยแล้วเราก็จะไปออกกำลังกายก่อนกินเพื่อจะได้หิวๆและอยากกินมากขึ้นถ้าใครสะดวกทำ IF ตอนเย็นหรือออกกำลังกายตอนเช้ายังไงก็ได้เอาที่ง่ายกับชีวิตเข้าไปดูวิดีโอทำ IF ยังไงให้ผอมมีตัวอย่างให้เอาไปทำของตนเองระหว่างกินเลี้ยงเราก็จะกินเต็มที่อย่างอร่อยไม่ได้นับไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากเราอยากจะกินอะไรอร่อยที่สุดในที่นี้ไม่ต้องรู้สึกผิดเดี๋ยวเราจะกลับมาสร้างความสมดุลให้กับร่างกายกันวันถัดไปเราจะทำ IF ตอนเช้ามันจะง่ายเพราะเมื่อคืนกินเยอะมากความโหยหาอาหารน้อยลงเยอะแล้วก็กลับไปกินโปรตีนรูทีนเหมือนเดิมติดต่อกัน3วันและออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งใน7วันมี21มื้อกินเยอะ1มื้ออีก20มื้อเป็นโปรตีนรูทีน18 IF 2และมีการออกกำลังกายอย่างน้อย3ครั้งมันก็จะมีความสมดุลของแคลอรี่โดยรวมที่กินที่ใช้ในทั้งอาทิตย์และไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มอันนี้น้ำหนักจะลดลงด้วยซ้ำจะสังเกตได้ว่าความพึงพอใจกับอาหารเกิดขึ้นได้ทุกวันวันที่กินเลี้ยงพึงพอใจเพราะว่าได้กินสิ่งที่อยากกินอย่างมีความสุขวันที่กินโปรตีนรูทีนก็พึงพอใจเพราะกำลังทำสิ่งที่ทำให้เราเข้าใกล้รูปร่างที่เราต้องการและอาหารโปรตีนที่อยู่ในวิดีโอเรามันไม่ได้มีแต่อกไก่ไข่ต้มบรอกโคลีหรืออะไรที่เศร้ามันก็อิ่มอร่อยใช้ได้เหมือนกันนี่คือพื้นฐานของวิธีเราแต่ชีวิตจริงโอกาสอาหารที่เข้ามาในชีวิตไม่ได้มี1ครั้งต่ออาทิตย์เซอร์ไพรส์เค้กวันจันทร์ไปทำงานปรากฏว่ามีคนเอาเค้กมาทำไงดีดูว่ามันน่ากินขนาดไหนแล้วตัดสินใจถ้าจะกินก็กิน1ชิ้นอย่างอร่อยแล้วตอนเย็นกินอาหารโปรตีนตามที่อยู่ในวิดีโอถ้าไปออกกำลังกายได้จะดีมากมันก็จะเกิดความสมดุลของแคลอรี่โดยรวมที่กินที่ใช้ทั้งวันถ้าตัดสินใจไม่กินหรือรู้ว่ากิน1ชิ้น
แล้วหยุดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเสียดายมันยังไงอาทิตย์นี้เราก็ได้กินอยู่ดีภูมิใจว่าเรากำลังเข้าใกล้รูปร่างที่ต้องการแล้วเดินออกมาไปสนใจเรื่องอื่นไปเลยอย่าเอาไงไม่เอาไงกินดีไม่กินดีจะกินแต่มันอ้วนแน่เลยไม่กินแต่อยากกินเหลือเกินเปลี่ยนแต่เป็นเพราะกินเพราะอร่อยมากเดี๋ยวไปออกกำลังกายไม่กินเพราะเดี๋ยววันศุกร์ก็ได้กินเวลาไม่ไปทางเดียวกับการตัดสินใจของตัวเองเราจะเข้าไปในวงจรไม่รู้สึกขาดแคลนก็รู้สึกผิดและมันจะไม่ยั่งยืนมีกินเลี้ยงมากกว่า1ครั้งต่ออาทิตย์สมมุติว่าระหว่างเตรียมตัวไปงานแต่งงานคือวันที่9ถึงวันที่11ตั้งใจกินโปรตีนรูทีนและออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งวันที่9เจ้านายชวนไปกินข้าวคืนวันที่10พอรู้ก็ปรับแผนหามื้อที่ทำ IF ได้และหาเวลาออกกำลังกายเพิ่มหรือเดินเพิ่มเอาเท่าที่ทำได้แล้วก็ไปกินวันพุธตามสบายเช้าวันถัดไปทำ IF แล้วกลับเข้าโปรตีนรูทีนมีความยืดหยุ่นกับตารางและพร้อมที่จะปรับเสมอ go with the flow มีทัศนคติว่า I do my best และมันก็ดีพอแล้ววันที่12ทำ IF ตอนเช้าเที่ยงกินอาหารโปรตีนแบบลีนๆเย็นออกกำลังกายแล้วไปกินงานแต่งงานตามสบายวันถัดไปทำ IF ตอนเช้าแล้วกลับเข้าโปรตีนรูทีนติดกัน3วันและออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งเหมือนเดิมอาทิตย์นี้ใน21มื้อเป็นโปรตีน14 IF 4กินเยอะ3ออกกำลังกาย4ใช้ได้ทุกอย่าง on track ถูกทางไม่มีอะไรเสียหายอาทิตย์ต่อไปถ้าไม่มีแพลนอะไรลากโปรตีนรูทีนเป็น 4-5 วันก็จะเป็นโบนัสมองการกินโปรตีนการทำ IF และการออกกำลังกายเป็นเหมือนการออมเงินยิ่งเยอะยิ่งดีมีบัดเจ็ตการกินเยอะเผื่อมีอาหารเข้ามาถ้าไม่มีเข้ามาก็ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นคือได้กินก็ดีไม่ได้กินก็ดีและนี่คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหารวันที่17เดินผ่านร้านไอติมมีโปรโมชั่นเกิดความอยากกินขึ้นมาอย่างจับใจตัดสินใจกินก็ไปทางเดียวกับการตัดสินใจของตนเอง enjoy ตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย1ส่วนมาตรฐานเช่น1โคน1ถ้วยถ้าไอติมลูกเล็กก็เป็น2ลูกก็ได้แต่ไม่ใช่1ถับใหญ่นะแล้วก็หาเวลาออกกำลังกายทำ IF กลับมากินโปรตีนรูทีนเหมือนเดิมคนเราควรจะได้กินอาหารที่อยากกินสัก1มื้อต่ออาทิตย์เพื่อจัดการกับความโหยหาเป็นส่วนหนึ่งของการมีนิสัยรูปร่างดีเวลาอดกินสิ่งที่ตัวเองชอบนานๆความโหยหาจะรุนแรงพอได้กินมันจะกินเหมือนคนอดอยากกินเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้กินด้วยความแค้นแต่ถ้าได้กินของที่ชอบสัก1ครั้งต่ออาทิตย์ก็จะไม่รู้สึกว่าอาหารอร่อยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือมีน้อยขาดแคลนไม่ต้องยัดก็ได้เพราะเดี๋ยวก็ได้กินอีกชอบกินอะไรเราชอบกินอาหารอิตาเลียนสมมุติว่าเราจะกินเย็นวันที่21วันที่18ถึง20เตรียมตัวเหมือนเดิมโปรตีนรูทีนออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งวันที่21ทำ IF ตอนเช้ากินโปรตีนลีนๆตอนเที่ยงออกกำลังกายก่อนกินแล้วก็ไปกินอย่างสนุกสนานเราขอสร้างความชัดเจนเวลากินอาหารที่อยากกิน1มื้อต่ออาทิตย์ไม่ได้หมายความว่าจะกินพิซซ่า2ถาดใหญ่กินเค้กทั้งวงทุเรียนทั้งลูกหรือไอติมถับใหญ่ทั้งอันนะโดยเฉพาะขนมหวานเราจำกัดกินไม่เกิน2ที่อาทิตย์นี้กินโปรตีนรูทีน17 IF 2กินเยอะ2ออกกำลังกาย3เยี่ยมมากกดรีเซ็ตกลับไปทำ IF ตอนเช้าวันถัดไปกลับเข้าโปรตีนรูทีนติดกันอีก3วันแล้วออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งเหมือนเดิมไปเที่ยว3วันวันที่22ถึง25เตรียมตัวไปเที่ยวเราทำ IF ตอนเช้าทั้ง4วันเลยกินโปรตีนรูทีนออกกำลังกายอย่างน้อย2ครั้งและเดินมากขึ้นในขณะที่ร่างกายยังรู้สึกสบายดีไม่หักโหมบาลานซ์คือเฮลตี้ที่สุดแต่ยัง enjoy อยู่ไม่เครียดช่วงนี้เราจะไม่กินเซอร์ไพรส์เค้กไม่สนใจไอติมเพราะเดี๋ยววีคเอนนี้ก็ได้กินเวลารู้ว่าจะได้กินเร็วๆนี้ความโหยหาจะไม่รุนแรงเพราะไม่มีความขาดแคลนข้อแนะนำระหว่าง vacation และเทศกาล 1. อาหารเป็นมื้อเน้นกินเนื้อสัตว์อย่างน้อย1กำปั้นเป็นสำคัญก่อนเนื้ออะไรก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้นอกจากไก่ KFC ถ้าไปเที่ยวทะเลอาหารอร่อยมากเลยนะกุ้งเผาหอยปูผัดผงกะหรี่ปลาทอดน้ำปลาเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่กินได้ทุกอย่างกินเนื้อเยอะๆแล้วมันจะกินข้าวหรือขนมปังได้น้อยลงเองคือกินกับมากกว่ากินข้าวจบด้วยขนมหวาน1ที่2ขนมต่างๆที่เข้ามาสมมุติว่าตื่นเช้ามามีคนซื้อปาต้องโกมาก็ตัดสินใจเหมือนเซอร์ไพรส์เค้กแล้วไปทางเดียวกับการตัดสินใจของตนเองถ้าจะกินก็กินอย่างอร่อย1ส่วนมาตรฐานปาต้องโกก็อาจจะเป็น2ชิ้นเอาให้มันสมเหตุสมผลแล้วเดินจากไปถ้าจะไม่กินก็ไม่ต้องไปเสียดายเพราะเดี๋ยวก็ได้กินอาหารเป็นมื้ออยู่ดี 3. ไม่ดื่มน้ำหวานเช่นโค้กชานมไข่มุกหรือน้ำผลไม้ที่เป็นกล่องๆให้ดื่มโค้ก
กซีโร่หรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มีน้ำตาลไม่เกิน1ช้อนชาหรือไม่เกิน6กรัม 4. มีการออกกำลังกายทุกวันเบาๆก็ได้เช่นเดินชายหาด30นาทีว่ายน้ำเล่นกับลูกเดินดูวิวอะไรก็ได้ให้ได้มีการออกแรงแล้วอาหารมันจะอร่อยและรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าได้เตรียมตัวมาแล้วในกรณีที่หลุดจากข้อแนะนำเช่นกินปลาต้องโกเกิน2ชิ้นทัศนคติจะเป็นตัวกำหนดว่าการกระทำจะเป็นยังไงต่อไปถ้าคิดว่าหลุดกินไปแล้วช่างมัน3วันนี้จะกินกระจายไว้กลับบ้านค่อยเริ่มใหม่สังเกตความรู้สึกเวลาเราตัดสินใจแบบนี้เราจะรู้สึกผิดถึงพยายามไม่สนใจแต่มันก็จะรู้สึกเนืองๆอยู่ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ไม่ค่อยดีกับตัวเองเป็นแบบนี้ทาง vacation เวลาหลุดกินมันเหมือนเดินอยู่แล้วสะดุดล้มไม่จำเป็นต้องล้มต่อไปเรื่อยๆจะโกรธทำโทษตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่กินแป้งอีกต่อไปหรือจะกลับไปอดอาหารมันก็ไม่เวิร์กอยู่ดีเวลาเรารู้สึกว่าไม่น่ากินเข้าไปเลยเรากำลังอยู่ในอดีตที่ทำอะไรไม่ได้วิธีการแก้ก็คือกลับมาอยู่ในปัจจุบันที่ทำอะไรได้ power ของเราอยู่ในปัจจุบันปลอบตัวเองไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วกด reset กลับเข้าโปรแกรมในมื้อถัดไปเดี๋ยวไปหาอาหารโปรตีนอร่อยๆกินกันแล้วหาเรื่องไปเดินเล่นสัก30นาที be nice to yourself แม้กินอาหารต้องห้ามเข้าไปมันจะรู้สึกดีขึ้นและจะสำเร็จมากกว่าความสามารถในการเปลี่ยนทัศนคติและกด reset แบบนี้คือเปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้เป็นทักษะที่มีความสำคัญมากกว่าความสามารถในการนับแคลอรี่การทำตารางเพอร์เฟกต์วิ่งเร็วเล่นโยคะเก่งอะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะมันเหมือนเป็นการทำซอฟต์แวร์อัปเดตเหมือนเปลี่ยนเวอร์ชัน iOS บนโทรศัพท์ระบบความคิดเปลี่ยนการตัดสินใจเปลี่ยนการกระทำก็เปลี่ยนกลายเป็นคนมีนิสัยรูปร่างดีแล้วรูปร่างของจริงก็จะตามมาสิ่งที่ต้องจำไว้เสมอคือเราไม่ได้มีนิสัยที่เราเป็นอยู่ภายในวันเดียวการเปลี่ยนแปลงจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวมันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่มีใครลดน้ำหนักทำตามโปรแกรมได้เพอร์เฟกต์และมันไม่ต้องเพอร์เฟกต์ทัศนคติเป็นตัวกำหนดการกระทำและความรู้สึกของเราเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เรามีทัศนคติยังไงมันไม่มีกรณีที่การโกรธหรือทำโทษตัวเองจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือกินอะไรเข้าไปหรือหลุดมาแล้วกี่ครั้งทางแก้คือการกลับมาอยู่ปัจจุบันปลอบตัวเองกดรีเซ็ตแล้วกลับเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมในมื้อถัดไปไม่ใช่ความล้มเหลวเป็นข้อมูลเพื่อการปรับเท่านั้นฝึกกดรีเซ็ตแล้วกลับเข้าโปรแกรมไปเรื่อยๆมันจะง่ายขึ้นแล้วในที่สุดก็จะเป็นธรรมชาติของเราทุกวันนี้เราก็ยังมีการกดรีเซ็ตอยู่เป็นประจำนะแต่มันไม่ได้หลุดไปไกลมากคือนิดนึงก็กลับมาแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่หลังจากเที่ยวจบกลับบ้านอย่าเพิ่งชั่งน้ำหนักอาทิตย์ถัดไปเราจะทำ IF ตอนเช้าทั้งอาทิตย์กลับเข้าโปรตีนรูทีนและออกกำลังกายอย่างน้อย3ครั้งนับรวม2อาทิตย์ใน42มื้อเป็นโปรตีนรูทีน22 IF 11กินเยอะ9แล้วออกกำลังกาย8ครั้งเฉลี่ยต่ออาทิตย์เป็นโปรตีนรูทีน11 IF 5.5 กินเยอะ 4.5 ออกกำลังกาย4ไม่ได้ห่างไกลจากอาทิตย์ปกติมากถึงจะกินเยอะ IF ก็เยอะแล้วค่อยชั่งน้ำหนัก Body Upgrade เวลาคนเรากินอาหารโปรตีนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกล้ามเนื้อจะเยอะขึ้นแข็งแรงขึ้นเผาผลาญได้มากขึ้นกล้ามเนื้อจะเป็นเหมือนฟองน้ำดูดน้ำตาลในเลือดทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้นการตอบสนองต่ออินซูลินจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้นอีกฮอร์โมนทุกอย่างจะทำงานได้ดีการส่งสัญญาณอิ่มจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนานขึ้นความโหยหาอาหารแคลอรี่สูงจะลดน้อยลงทำให้แคลอรี่โดยรวมที่กินเข้าไปลดลงทั้งหมดนี้ทำให้ไขมันลดและน้ำหนักลดเป็นกระบวนการที่ตรงข้ามกับโรคเบาหวาน type 2ถึงตอนนี้ร่างกายจะช่วยเราลดน้ำหนักเหมือนได้ฮาร์ดแวร์อัปเกรดกินเท่าเดิมน้ำหนักลดหรือกินเพิ่มขึ้นน้ำหนักเท่าเดิมเป็นวงจรที่ตรงข้ามกับโยโย่และจะเกิดแรงเหวี่ยงหรือโมเมนตัมทำให้น้ำหนักลดอย่างชัดเจนในขณะที่รู้สึกแข็งแรงสดชื่นทำต่อไปจนได้รูปร่างที่ต้องการใครอยากได้แผ่นที่เราพูดไปทั้งหมดส่งอีเมลมาหาเราลิงก์อยู่ใน description ขอบคุณที่ดูวิดีโอเรามีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมอบ๊ายบาย